ดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังเนยกระเทียมนะคะเปิ้ลคลุกพาร์เมซานชีสด้านบนนะคะสูตรนี้กรอบแล้วก็เบานุ่มมากๆค่ะสูตรเล็กๆนะคะกำลังทานนวดมือนะคะแป้งฟูๆแบบนี้เลยนะคะวิธีทำไม่ยากค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะไข่ไก่นะคะเราจะใช้แค่ครึ่งฟองนะคะตีไข่ให้เข้ากันนะคะจากนั้นใส่ลงไปครึ่งหนึ่งหรือ25 กรัมค่ะนมค่ะน้ำตาลทรายเกลือยีสต์ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแป้งทำขนมปังค่ะจากนั้นผสมหรือนวดจนแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีนะคะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดได้นะคะแป้งจะแฉะเล็กน้อยนะคะติดมือบ้างแต่ไม่เยอะนะคะเมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแป้งจะหายแฉะแล้วก็เนียนนุ่มมือค่ะตอนนี้นะคะเพิ่งก็นวดจนแป้งเขารวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะเราจะรวบแป้งให้เป็นก้อนค่ะจากนั้นเราจะพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศร้อนแป้งขึ้นไวอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะอากาศเย็นแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งนะคะเปิ้ลจะแบ่งเป็นก้อนเล็กๆนะคะ8 ก้อนก้อนละประมาณ40 กรัมเมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะเราไล่ลมนะคะแล้วคลึงเป็นก้อนกลมเมื่อเราคลึงแป้งเป็นก้อนกลมเสร็จหมดแล้วนะคะทั้ง8 ก้อนจากนั้นเราจะคลุมผ้าค่ะพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวนะคะประมาณ 15-20 นาทีค่ะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราเอามารีดขึ้นรูปทีละ1 ชิ้นนะคะเพื่อจะทำเป็นก้อนจิ๋วๆนะคะเราจะทำเป็นไซส์มินิรีดค่ะให้ยาวออกไปสักประมาณเท่านี้นะคะสักยาวเท่าๆกับที่ตัดแป้งนะคะประมาณ12-15 เซนนะคะจากนั้นโรลค่ะโรลแล้วเก็บตะเข็บให้ดีนะคะหัวท้ายนะคะคลึงให้เขาแหลมออกไปเล็กน้อยแบบนี้นะคะจะได้เป็นทรงลับบี้แบบนี้นะคะคลึงแค่หัวท้ายตรงกลางไม่ต้องคลึงนะคะวันนี้เปิ้ลจะคลุกด้วยพาร์เมซานชีสนะคะใครไม่มีพาร์เมซานชีสสามารถใช้งาก็ได้นะคะคลุกงาก็อร่อยจับตรงตะเข็บนะคะจับหยิบเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะเราใช้ไข่ที่เราเหลือจากการนวดแป้งนะคะถ้าบางๆค่ะให้ทั่วสามารถทาน้ำก็ได้นะคะจากนั้นคลุกพาร์เมซานชีสให้ทั่วเลยค่ะจะได้แบบนี้นะคะจากนั้นเรานำไปวางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปวางเรียงบนถาดอบหมดแล้วนะคะทั้ง8 ชิ้นนะคะจากนั้นเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะพักแป้งค่ะระหว่างที่เราพักแป้งนะคะเราจะมาทำในส่วนของเนยกระเทียมนะคะเปิ้ลใช้เนยจืดนะคะโรยเกลือเล็กน้อยค่ะไทม์แห้งออริกาโนแห้งหรือจะเป็นพาสลีย์แห้งก็ได้นะคะใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะกระเทียมประมาณ1-2 ช้อนชานะคะตามชอบจากนั้นนะคะบี้ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะตักใส่ถุงบีบค่ะจากนั้นนะคะพักเอาไว้ค่ะตอนนี้ก็พักแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำเข้าอบเปิ้ลจะใช้มีดนะคะมีดโกนกรีดด้านบนนะคะ
เพื่อที่เราจะบีบเนยลงไปตรงที่รอยกรีดเบาๆนะคะให้เบามือเดี๋ยวขนมปังยุบนะคะใครไม่มีมีดแบบนี้นะคะสามารถใช้มีดทำครัวก็ได้นะคะหรือจะใช้กรรไกรตัดเอาก็ได้ค่ะเมื่อกรีดเสร็จแล้วนะคะเราจะใช้เนยกระเทียมนะคะที่เราทำเอาไว้นะคะบีบลงไปด้านบนตรงรอยกรีดค่ะเมื่อบีบเนยเสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยแล้วก็น่าทานมากๆนะคะจากนั้นนะคะเราจะพักให้เย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะนุ่มเบามากๆแล้วก็ทำง่ายนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ